ครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมนายธนากรทองก้อนจะมาแสดงวิธีทำวงจรอิเล็กทรอนิกส์วงจรมินิไซเลนนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราทำวงจรกันเลยครับซึ่งของผมเนี่ยใช้โปรแกรม Eagle นะครับไปดูกันเลยครับเมื่อทำในโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับก็พิมพ์ใส่กระดาษโฟโต้แล้วก็เรามาตัดให้ได้ขนาดกันเลยครับขั้นตอนต่อไปนะครับเลื่อยแผ่น PCB ให้ได้ขนาดครับเมื่อเรียบร้อยแล้วเราใช้เตารีดวงจรเข้ากับแผ่น PCB ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเวลา30 นาทีนะครับแต่ขออนุญาตตัดมาเพียงเท่านี้ครับเมื่อเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็เอาไปล้างน้ำนะครับแล้วก็ลอกกระดาษออกนะครับเมื่อเรียบร้อยนะครับเราก็เอาน้ำยากัดปริ้นผสมกับน้ำแล้วก็นำวงจรที่ลอกแล้วเนี่ยใส่ลงไปครับทิ้งไว้ประมาณ15 นาทีแล้วเราจะได้แผ่นปริ้นที่มีลายวงจรมาครับต่อไปนะครับเจาะรูเพื่อใส่ขาอุปกรณ์ครับผมก็ถึงขั้นตอนที่บัตรคีย์ขาอุปกรณ์เข้ากับแผงวงจรแล้วนะครับเราก็มาทดสอบวงจรกันเลยนะครับว่าใช้ได้งานได้ไหมได้ยินเสียงไหมครับแสดงว่าวงจรเราใช้ได้นะฮะเรียบร้อยครับผมต่อไปนะครับเราก็เก็บใส่กล่องแล้วขายเข้าไปเลยนะฮะเรียบร้อยนี่เรียบร้อยครับแล้วก็เรียบร้อยและจบกันไปแล้วนะครับกับคลิปสอนขั้นตอนการทำวงจรมินิไซเลนนะครับต้องขอบคุณอาจารย์กิตินันท์สาสวยด้วยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย